แล้วนะหาเพื่อนมีแบงด้วยนี่ไม่ได้เลยเหรอเนี่ยไหนมันเปิดประตูยังไงยังไงวะต้องเดินจนนี่นะมันง่ายมากเลยการเปิดประตูอ๋อมันต้องกดต้องกดล็อกดีล็อกกดดีล็อกต้องกดนะครับใช่มันอาจจะไม่รู้มาตรงนี้เจอมือผีในนั้นว่าทำไมนี่มันล็อกใช่ไหมนั่นเห็นอะไรไหมไม่ทุกคนเห็นไหมที่เป็นแขนอ่ะใช่ที่เจียวขาวที่วิกฤตอยากเปียกนั่งเนี่ยลงมานะอีผีเวนเดี๋ยวมึงเจอกูเอาทำหมึกละไว้หน้าบ้านมึงอีผีเวรกรรมเว้นแบบนั้นดีมันไม่ดีสำหรับเด็กนะห้าวไปตามๆแต่เล่นหลวงพี่ตรงกับปากแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่มาเข้าไปแล้วนะอีโยกมึงไอ้แค่แผลเดี๋ยวมึงก็โอ้ยตกใจน้องแบดคนนี้ของจริงนี่ของจริงเราไม่เอาแล้วน่ากลัวไปแล้วมันต้องสู้เพื่อคุณผู้ชมนะครับตาไปกับไรเราไปขวาก็ไม่ต้องดู กลัวก็ไม่ต้องดูเดี๋ยวมันเฮ้ยช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับมันวาร์ปได้ว่ะมันวาร์ปได้คุณตาเป็นกำลังใจหัวใจก็จะวายแล้วนะวิจะต้องถืออีก1 เล่มอ๋อต้องเก็บไอ้ตัว8 เล่มเหล่านี้มันวาร์ปได้ระวังนะวาร์ปได้ไม่มีอะไรเลยมันวาร์ปได้บอกแล้วตกใจหมดเลยพี่ตกใจหมดเลยมันวาร์ปได้บอกแล้วไอ้วาร์ปได้น่ากลัวน้องเพชรกล้าเล่นไหมไม่กล้าไม่เจอคุณแจไปปลดล็อกประตูที่ล็อกมันต้องไปไขประตูตรงนู้นไปเลยไม่น่าไปเลยว่ะมันวาร์ปได้แล้วไม่อยากแต่แล้วมาเดี๋ยวน้องเพชรไอ้นุทำไมเดี๋ยวห้องไหนเลยว่าที่ล็อกห้องนี้ใช่ไหมอย่ามีอะไรเด้อเนี่ยอีนี่เนี่ยตกใจต้องดีเลยตกใจคนเลยหนูไม่ได้พวกเลยตกใจอีนี่ทำไมเราตกใจโย่น้องเป็ดนะตกเจ๊ไปละใต้ดีกว่าเอาตกใจอ่ะเริ่มมาลงเสียอะไรกับผมใช่ความตกใจนี่มันตกใจแบบว่าเมื่อเราอะต้องห้ามมันหลังถ้าหลังไงมันต้องไงนู้นต้องสิยังไงก่อนไม่กล้าไปอ่ะตามจริงมีเสียงหัวเราะด้วยเมื่อกี้ได้ยินนะได้ยินในเว็บนะใครได้ยินบ้างก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับใช่นะก็กลัวมากเลยอะนี่ยายเสียงนี้เนี่ยเมื่อกี้ยังถือดีไม่อยากหันหลังไม่เชื่องานหลังน้องเพชรเดี๋ยวตกใจเพชรเหรอตกใจน้องเพชรตกใจตัวเองนั่นแหละตกใจผีนั่นแหละนี่ตกใจตัวเองเลยตกใจผีเจ๊เก๋ตกใจผีนั่นแหละน้องเพชรอย่าทำพี่เก๋จะวับเองไม่ตามมาเหรอมันมืดมากอะจะได้แบบมุมไม่มืดอะเห็นนานแล้วนะป่านนี้มันมืดมากเลยเดี๋ยวโอ้ยทางตันมันน่ากลัวน่าวางเงินในนั้นน่ะนี่ครับดวงเวงกลัวมากเลยบอกมาเลยทีมึงมาตัวเดียวมึงมาแต่ตัวมึงลงผีมามันไม่จะพูดแบบนั้นดิเด็กก็ไม่พูดแบบนั้นนะแกตกปากนะ
เฮ้ยมาอยู่ไหนอ่ะตัวปากเลยก่อนก็มาเลยครับก็มาเลยก็ไม่กลัวแล้วแต่ nhắc rồi rồi đi เฮ้ยมันนอน ได้กุญแจไปเนี่ย มันหันหลังว้าบอกแล้วจะกำลังเก็บแล้วไม่ป้องกับดังเลย tụt mình mi đi tụt เต่านี่ละ tụt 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 เต่าเต่าเต่าคนนี้ใครก็เรียกใครก็อีกแล้ว นี่ Chạm lại đi. น้องเพชร เนี่ย